จะลองรดน้ำให้ดูนะคะว่าน้ำเขาจะไหลออกมายังไงเนอะน้ำเขาไหลลงออกมาหมดเลยเห็นไหมคะนี่อย่างเร็วก็คือไม่อมน้ำแน่นอน Welcome to Sky's Plants. Wow! โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะลองมาปลูกต้นไม้ให้ดูนะคะ โดยการใช้โฟมนะคะลองก้นกระถางจากแบบนี้นะคะทุกคนเราก็ตัดแบบนี้นะคะครึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็ตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะก็คือถ้ากระถางเราใหญ่อย่างเช่น4 นิ้วใหญ่เนี่ยเราก็สามารถใช้โฟมไซส์นี้ได้เลยแต่ว่าถ้าเป็นกระถางไซส์2 นิ้วเราก็ควรที่จะตัดเขาให้มันเล็กประมาณนี้ก่อนเราก็จะได้ใส่ในกระถางก็คือจะต้องดูไซส์ของกระถางด้วยนะคะอันนี้คือโฟมนะคะที่เราตัดเอามาทำใส่ในก้นกระถางนี้นะคะ3 นิ้วแล้วเราก็ในนี้นะคะมันก็จะมีเพอร์ไลท์มะพร้าวสับนะคะก็ใส่ลงไปเลยอันนี้นี่นะแล้วเราก็เอาต้นไม้เบบีของเราใส่ลงไปเป็นอันเสร็จนี่อีกสัก1 กระถางนี่นะคะเราไม่ต้องกดเขาแน่นนะคะต้นไม้พวกนี้อีกสักหนึ่งนะคะเราจะมารดน้ำให้ดูกันด้วยนะคะวันนี้ปลูกจริงๆแบบเรียวเลยนะคะเนี่ย โอเคเป็นนั้นเสร็จแล้วค่ะง่ายไหมคะปลูกต้นไม้ง่ายมากโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองรดน้ำให้ดูนะคะเดี๋ยวเราจะลองรดน้ำให้ดูนะคะว่าน้ำเขาจะไหลออกมายังไงเนอะนะอย่างนี้เลยน้ำเขาไหลลงออกมาหมดเลยเห็นไหมคะนี่อย่างเร็วก็คือไม่อมน้ำแน่นอนดีงามมากๆค่ะโอเคค่ะขอจบ EP 2 ในการที่บอกเรื่องทริคของการเปลี่ยนกระถางของต้นไม้นะคะเจอกัน EP ต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ